ดินไปอ่ะไปรถสมุนพรุ่งนี้ก็ขึ้นมาอีกครับมีทุกวันปุ๊บเต้ลงข้างเขาเอาไข่แล้วยังมีไข่พี่ต้นวอสองพี่ต้นเท่าไหร่ละฮะ3 3 โลมีเสือหักน้ำไปแล้วพอดีพี่ต้นวอสองพี่ต้นยางละราคาได้ครับ